สวัสดีครับผมมาสื่อ Stop Motion ในบทที่2เนี้ยผมจะคุยลงลึกไปถึงรายละเอียดของการทำคลิปว่าเราจะถ่ายยังไงให้ออกมาดูมีความต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียนมากที่สุดครับปัญหาหลักๆของการทำ Stop Motion ที่ออกมาแล้วมันดูสะดุดและไม่ค่อยต่อเนื่องนั้นส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอันที่1เรื่องของแสงจากธรรมชาติเพราะเนื่องจากในการทำ Stop Motion แต่ละครั้งเนี่ยเราใช้เวลาทำค่อนข้างจะนานแล้วก็ยาวพอสมควรอาจจะเป็นชั่วโมงไปจนถึงเป็นวันเลยก็ได้ครับเราจึงไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของแสงธรรมชาติรอบข้างได้อย่างชัดเจนนักมักจะมารู้ตัวตอนที่เราทำเสร็จแล้วล่ะครับเช่นว่าถ้าเราทำสักประมาณ6ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เช้าแสงตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับเราทำคลิปผลิตงานออกมาได้ประมาณ1นาทีไอ้1นาทีที่ทำเนี่ยมันเป็น1นาทีที่รวบรวมการเปลี่ยนแปลงของแสงที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยมันทำให้ภาพของเราที่เกิดขึ้นมาเป็นมืดบ้างสว่างบ้างหรือกระพริบไปมามันไม่คงที่ในแต่ละเฟรมนะครับทำให้มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของเงาสะท้อนเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของแสงไม่ว่าจะเป็นทิศทางของแสงที่เปลี่ยนไปความสว่างความมืดที่เกิดขึ้นในแต่ละเฟรมแต่ละครั้งเนี่ยพอเราถ่ายออกแล้วมันไม่เหมือนกันดังนั้นน่ะภาพที่ออกมามันก็จะดูไม่ต่อเนื่องนะครับการแก้ไขของทั้งข้อ1และข้อ2เนี่ยก็คือเราต้องตัดแสงธรรมชาติออกโดยการทำ Stop Motion ในห้องมืดเราต้องให้แสงธรรมชาติผ่านเข้ามาได้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้ครับแล้วใช้แสงจากแหล่งกำเนิดของเราแทนเช่นตัวโคมไฟง่ายๆเลยนะโคมไฟผมเองใช้โคมไฟ2ดวงเป็นแบบ Ring Light ราคามันก็ไม่แพงครับแต่ว่าคุณภาพก็อย่างว่ามันก็กลางๆเนาะมันไม่ได้ดีมากแต่เราขอแค่ว่ามันมีแหล่งกำเนิดแสงก็พอเนาะและอีกอย่างก็คือเราจะไม่ใช้แสงไฟจากหลอดเพดานนะครับเพื่อลดปัญหาการเกิดเงาจากไฟเพดานด้วยครับปัจจัยที่3ก็คือแสงสะท้อนจากเครื่องแต่งกายเรานี่แหละบางวันใส่เสื้อสีเหลืองบางวันใส่สีแดงแสงที่สะท้อนไปถึงวัตถุที่เรากำลังถ่ายภาพอยู่เนี่ยส่งผลต่อความต่อเนื่องของภาพได้ทางที่ดีที่สุดสำหรับการทำ Stop Motion เนี่ยผมแนะนำเลยนะเป็นเสื้อสีดำน่าจะโอเคที่สุดนะครับปัจจัยที่4ก็คือเป็นเรื่องของการรับแสงของกล้องที่เรานำมาถ่ายนี่แหละครับเพื่อตัดปัญหาของความไม่สม่ำเสมอในการถ่ายภาพในแต่ละเฟรมเราจำเป็นจะต้องปรับฟังก์ชันต่างๆให้เป็นแบบแมนนวลนะครับเพราะการใช้ระบบออโต้ในการถ่ายภาพเนี่ยนอกจากจะเกิดความแตกต่างของโฟกัสในแต่ละภาพแล้วก็จะทำให้สภาพแวดล้อมของสีและแสงในแต่ละภาพไม่เท่ากันด้วยครับคือไม่ว่าจะเป็นตัวของออโต้โฟกัสก็ดีหรือจะเป็นออโต้ไวบาลานซ์ก็ตามนะครับปัจจัยที่5เรื่องของตัวกล้องที่มีการขยับไปมาตลอดเวลาเราแก้ไขง่ายๆครับโดยใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็รีโมทสวิตช์ในการถ่ายภาพครับทั้ง2 อย่างก็สามารถหาได้ง่ายๆไม่ยากครับขาตั้งกล้องที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวจับและขาตั้งสำหรับมือถือที่ใช้ทั่วๆไปนี่แหละครับส่วนรีโมทผมก็ใช้รีโมทแบบบลูทูธดึงมาจากของไม้เซลฟี่นี่แหละเนาะเอาของภรรยามาใช้นี่แหละ หรือถ้าใครไม่มีเราก็ใช้ปุ่มเพิ่มเสียงของตัวเฮดโฟนก็ได้ครับมันก็จะเป็นการตัวทริกชัตเตอร์ให้การถ่ายรูปได้ตัวรีโมทสวิตช์เนี่ยที่ผมว่าสำคัญก็ว่าบางครั้งเนี่ยเราเอามือไปกดถ่ายภาพเนี่ยตัวกล้องก็ขยับได้เหมือนกันถ้าน้ำหนักมือของเราเนี่ยไม่นิ่งพอนะครับปัจจัยที่6ก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีความเร็วคงที่จะเห็นว่าการทำ Stop Motion ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันดูไม่ค่อยสมูทเนื่องจากว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ก็คือระยะห่างเท่ากันแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนให้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือความหน่วงเนี่ยมันจะทำให้ดูการเคลื่อนที่เป็นไปอย่างนุ่มนวลมากขึ้นครับความเร่งทำยังไงวิธีการทำคือเราค่อยๆเพิ่มระยะห่างของวัตถุขึ้นเรื่อยๆทีละน้อยทำให้วัตถุมันดูเหมือนกับว่ามีความเร็วน้อยๆในช่วงแรกแล้วความเร็วก็ค่อยเพิ่มในช่วงหลังดังนั้นภาพที่ออกมาก็จะมีความรู้สึกว่าวัตถุเร่งจากจุดนิ่งในทางกลับกันก็คือถ้าเราวางระยะวัตถุให้แคบลงมาเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความหน่วงวัตถุก็จะหยุดอย่างนุ่มนวลแล้วก็มีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นปัญหาและการแก้ไขเบื้องต้นของการทำ Stop Motion นะครับลองนำไปปรับแล้วก็นำไปใช้งานดู
รับรองว่าซอฟต์โมชั่นของคุณเนี่ยจะมีความสวยงามด้วยความต่อเนื่องขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเราจะมาดูกันว่าถ้าเราจะทำให้ชิ้นส่วนของกันพาลอยมาประกอบแบบนี้เขาทำกันยังไงเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราจะได้มาเจอกันอีกในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมหมดเวลาแล้วโตโร่โฮโมสึสวัสดีครับ